ย่าบ่อยๆต่อให้คาย่าเจอเชฟที่เมืองเธอก็ไม่กล้าทักอยู่ดีเพราะว่าคนรอบตัวเชฟอย่างเพื่อนอย่างพ่ออย่างแม่ทุกคนก็จะมองเหยียดเธอแต่พอทั้งสองคน อิ่มไหม อยู่ อะ ด้ ลู วย ก กันคาย่าก็เริ่มเปิดใจให้เชฟมากขึ้น เอาค่ะ และกลับมาที่ปัจจุบันท ครับ นาย ปู ฝั่งหนึ่งก็เอาเรื่องหมวกสีแดงมาพูดในศาลและจากการตรวจสอบหมวกสีแดงที่เจอในบ้านของคาย่ามันก็ตรงกับเส้นใยที่ติดอยู่บนแจ็คเก็ตของเชฟแต่ทอมก็ถามว่าแล้วมันมี นอน วิ ล ธี ง พิ ค่ะ สู ปู จน์ไหมว่าเส้นใยที่ติดอยู่บน ได้เวลานอนแล้วค่ะ มัติดอยู่นานแค่ไหนนายอำเภอก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งทอมก็บอกว่ามันก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่เชฟกับคาย่าทั้งสองคนเจอกันบ่อย